ผมก็มาต่อกันนะครับเครื่องนี้ก็เป็น ASUS X450L นะครับตระกูล ASUS เนี่ยนะครับเขาจะให้ซีรีส์บนเคสกับซีรีส์ของพาร์ทบอร์ดเนี่ยนะครับจะคล้ายกันนะครับจะไม่เหมือนกันเครื่องนี้มันมีอาการเด้งที่2โผล่เข้ามานะครับนั่นก็คืออาการที่หลังจากที่เปิดแล้วเนี่ยนะครับเวลาชัตดาวน์เครื่องเนี่ยจะปิดไม่ได้เราจะต้องถอดแบตออกแล้วก็เสียบที่ชาร์จเข้าไปใหม่นะครับแต่การถอดแบตออกหรือเสียบที่ชาร์จเข้าไปใหม่เนี่ยแล้วเครื่องเปิดเองเนี่ยแบบนั้นน่ะเราจะไม่ถือว่าเครื่องเนี่ยทำงานปกตินะครับนั่นคือสภาวะที่ฐาน BIOS เขาหมด ASUS เนี่ยบางทีเขาจะเปิดเองถ้าเราเสียบที่ชาร์จแล้วเครื่องเปิดเองเนี่ยอาการนั้นน่ะเราเรียกว่าไม่ใช่อาการที่ปกติในสภาพการปกติเนี่ยนะครับถ้าเราเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่กดเปิดเนี่ยแล็ปท็อปจะไม่เปิดเองนะครับทุกยี่ห้อเลยยกเว้นกรณีหนึ่งนะครับก็คือฐาน BIOS หมดนะครับก็คือฐานตัวนี้นะครับฐาน BIOS เนี่ยตัวนี้นะครับก็คือฐาน 3.3 โวลต์นะครับเราเรียกว่าฐาน BIOS หรือฐาน CMOS นะครับจะทำหน้าที่รักษาค่านะครับที่อยู่ในนี้นะครับรักษาค่าที่อยู่ในนี้นะครับให้เขาคงอยู่ไว้นะครับอย่างเช่นวันที่หรือค่าที่ถูกตั้งไว้โดย user อย่างเช่นตั้งให้บูตฮาร์ดไดรฟ์ก่อนนะครับหรือตั้งให้บูต DVD ก่อนหรือจำพาสเวิร์ดนะครับเขาจะจำอยู่ในนี้นะครับหรือ CMOS ตัวนี้นะผมเช็คฐาน CMOS ดูเนี่ยฐาน CMOS มันก็ต่ออยู่แบบนี้อย่างปกติเลยนะแต่ไฟเนี่ยนะครับจากฐาน CMOS เนี่ยมันไม่ลงเข้าบอร์ดนะครับผมเช็คกระทบยอดคือผมเช็คตรงขั้วตรงนี้นะครับเทียบกราวเนี่ยปรากฏว่าแค่แจ็คตรงนี้ก็ไม่ปรากฏแรงดัน3โวลต์นะนั่นเป็นเพราะว่าขาตรงนี้นะครับเขาหลวมนะครับมันเกิดจากเหมือนกับผ่านการตรวจซ่อมมาก่อนนะครับผ่านการตรวจซ่อมจุดตรงนี้แหละนะครับจุดอาการเดียวกันกับที่ผมทำนี่แหละนะครับแต่ว่าเขาคิดว่าเป็นที่ฐาน BIOS เขาก็เลยทำการตรวจซ่อมตรงนี้นะครับจนเบ้าฐานเนี่ยมันหลวมนะครับพอเบ้าฐานหลวมเนี่ยเจ้าเข็มเนี่ยมันไม่แตะขั้วบวกแบบนี้นะที่ผมเอาขึ้นมาแบบนี้คือการประยุกต์การทำงานนะครับผมรีเวิร์สนะครับปกติเนี่ยเขี้ยวตรงนี้มันจะไปแตะอยู่ตรงขอบแต่ปรากฏว่าเบ้าตรงนี้เขาหลวมนะครับผมก็เลยแงะเขี้ยวขึ้นนะครับให้มาแตะที่ไฟบวกเลยตอนนี้ไฟบวกเนี่ยของฐาน RTC เนี่ยหรือ Real Time Clock เนี่ยเขาวิ่งเข้าระบบเรียบร้อยแล้วครับแต่เครื่องก็ยังเปิดไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับว่าถ้าเราถอดแบตเตอรี่ออกแล้วเนี่ยนะครับค่าจะไม่จำวันที่ก็จะไม่จำนะครับแต่ยกเว้นถ้าลง Windows 10 อาจจะจำนะครับเพราะว่า Windows 10 เวลาเชื่อมต่อเน็ตมันจะคืนค่าอัตโนมัตินะครับอาการฐาน RTC ไม่วิ่งเข้าระบบเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะของการเปิดเครื่องไม่ติดแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดก็คือตัว IC ตัวนี้นะครับหรือเรียกว่า EC ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่สื่อสารนะครับสื่อสารกับคล็อกนะครับตรงนี้จะสื่อสารกับCMOS นะครับหรือ BIOS เขาก็จะเป็นเหมือน IC ตัวหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่กำหนดขั้นตอนการทำงานซึ่งลำดับขั้นตอนการเปิดเครื่องเนี่ยนะครับเขาจะมีขั้นตอนของเขาเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะครับแม้กระทั่งการกดเปิดเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีลำดับขั้นตอนของเขาผมได้ทำการแก้ไขวงจรตอนนี้สามารถเปิดได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงให้ดูว่ามันเปิดติดเพราะอะไรแล้วที่มันเปิดไม่ติดเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมวาดให้ดูเป็นบล็อกไดอะแกรมเดี๋ยวเข้าใจมากกว่าลำดับขั้นตอนการเปิดเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมวาดเป็นกราฟให้ดูก่อนนะอันนี้ก็คือEC นะ EC อันนี้คือ PCH CPU PCH นะครับ EC นะ EC คือตัวนี้นะครับ PCH นะครับก็คือตัวนี้นะครับยังไม่ต้องพูดถึงการ์ดจออยู่นอกประเด็นนะครับไม่ต้องไปพูดถึงแรมก็ยังไม่ใช่การเปิดเครื่องจะยังไม่ใช้แรมนะครับในส่วนแรกนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เรายังไม่พูดถึงในส่วนตรงนี้เราจะพูดถึง PCH นะครับซึ่งรวมกับ CPU อยู่ตรงนี้นะครับเราจะพูดถึง EC นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะขั้นตอนที่1เนี่ย
ขั้นตอนที่1เนี่ยเป็นยังไงนะครับเวลาเราเสียบแจ็คเข้าไปเนี่ยไฟ3โวลต์จะมีนะครับไฟ3โวลต์เนี่ยก็จะไปป้อนให้ตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่าตัวต้านทานผู้ดาวนะครับประมาณ 10K นะครับเพื่อป้อนให้สวิตช์นะครับสวิตช์ก็จะต่อลงกราวอันนี้คือสวิตช์เปิดเครื่องนะครับสวิตช์เปิดพอเรากดสวิตช์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเรายังไม่กดสวิตช์เนี่ยตรงนี้ก็จะปรากฏ 3.3 โวลต์นะครับไฟตรงนี้เราเรียกว่าไฟ PS on ไฟ PS on เนี่ยนะครับก็จะวิ่งต่อให้ EC นะครับเราเรียกว่า power switch นะครับไฟตรงเนี้ยนะครับเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยนะครับจะเป็น low นะครับแล้วเราปล่อยมันก็จะเด้งกลับนะครับอันนี้คือไฟชุดที่1นะครับเหตุการณ์ที่1ที่เรากดเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยเหตุการณ์เนี้ยจะขึ้นลำดับที่1วิ่งให้ EC รับทราบแล้วยังไงต่อ EC จะส่งไฟตัวหนึ่งนะครับส่งสัญญาณนะครับไม่ใช่ส่งไฟส่งสัญญาณก็คือ on off นะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบเดียวกันเลย on off นะครับไปให้ PCH ชื่อไฟตัวนั้นว่านะครับชื่อไฟก็คือชื่อว่า PM นะ PM power BTN PM power bottom ส่งให้ PCH เนี่ยเป็นไฟตัวนี้นี่คือลำดับที่2เมื่อ PCH เขารู้แล้วเนี่ยนะครับเขาจะสั่งเปิดวาล์วไฟนะครับให้ไฟ3โวลต์กับ5โวลต์เนี่ยวิ่งข้ามวาล์วไปเลี้ยงMCU ทุกตัวที่อยู่ในระบบเครื่องก็จะเปิดได้นะครับผมวัดไฟ power switch เนี่ยไฟ power switch มีปกติเวลากดแล้วสามารถเป็น off ได้นะครับนั่นหมายความว่า EC เนี่ยเขารับทราบแล้วแต่ว่าผมวัดไฟชุดที่2เนี่ยหรือ power bottom เนี่ย power bottom เนี่ยนะครับเป็นพินที่84ส่วนbottom เนี่ยตัวนี้เป็น114พินที่114เนี่ยเป็นไฟสวิตช์นะครับส่วนพินที่84เนี่ยเป็นไฟ power BTN นะครับที่ส่งให้ PCH หรือ CPU โดยตรงผมวัดไฟจุดที่2เนี่ยเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยไฟตรงเนี้ยเป็นไฮตลอดไม่มีส่วนเป็นโลเลยเป็นไฮตลอดเนี่ย PCH เขายังไม่รับทราบนะจนกว่าเมื่อจะเป็นโลแล้วเป็นไฮนะครับสัญญาณจะต้องเป็นโลแล้วก็เป็นไฮนะฮะ PCH เขาถึงจะรับทราบได้ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ไฟอย่างเดียวนะเป็นไฮไปแบบนั้นไม่ใช่พฤติกรรมการกดสวิตช์เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งการประมวลผลเนี่ยนะครับจะต้องเป็นโลด้วยนะครับตามคลิปตัวต้านทานผู้รับดาวที่เราได้เรียนรู้ไปเป็นการป้อนชุดคำสั่งเป็นไฮกับเป็นโลไฮกับโลไฮโลนะครับเมื่อเกิดไฮโลความเร็วทีกันเนี่ยจะเกิดเป็นสัญญาณข้อมูลได้นะครับเราเรียกว่าสัญญาณ Data ไฟตัวที่2กับไฟตัวแรกเนี่ยมันเป็นไฟที่อยู่คู่กันเลยนะครับความเร็วมันเนี่ยนี่คือลำดับที่1นะชื่อว่า power ลักษณะไฟเนี่ยจะเป็น high จนเมื่อเรากดนะครับจะเป็น low แล้วปล่อยก็จะเป็น high ช่วงนี้เราเรียกว่าเวลานะครับช่วงที่มันหายไปเนี่ยเราเรียกว่าเกิดสัญญาณข้อมูลหรือเวลาส่วนไฟชุดที่2เนี่ยนะครับเราเรียกว่า PM power BTN ไฟชุดที่2เนี่ยอยู่ๆตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีไฟตลอดเหมือนกันแต่เมื่อเรากดสวิตช์เนี่ยไฟตัวนี้ก็จะออกทันทีนะครับสัญญาณตัวนี้ก็จะออกเลยออกไปล้อเลียนกันนะครับมันแทบจะเป็นสัญญาณที่เกี่ยวกันเลยนะครับแต่ไฟตัวนี้ไม่เป็นโลด้วยเวลากดสวิตช์เป็นโลได้อันนี้ก็คือไฮตัวนี้ก็คือโลไฮโลแล้วก็เป็นไฮแล้วก็เป็นไฮไฮโลไฮไฮโลไฮจะเป็นสัญญาณที่เวลามันจะเดินไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยสัญญาณจะเป็นโลจากนั้นก็เวลาเราปล่อยก็จะเป็นไฮสัญญาณ power BTN เนี่ยจาก EC นะตัวนี้อันนี้คือ EC นะครับ EC to PCH
ตัวนี้คือ human to EC นะครับ human กด EC รับทราบ EC รับทราบ EC ประมวลผล EC ประมวลผลจากนั้น EC ส่งให้ PCS เป็นสัญญาณข้อมูลแบบนี้วัดดูไฟอันที่2เนี่ยไม่มีส่วนเป็นโลเลยผมก็เลยได้ทำการผูกเงื่อนไขนะครับขา84กับขา114เนี่ยก็คือ power BTN เนี่ยกับpower switch เนี่ยเข้าด้วยกันแต่เข้าด้วยกันเนี่ยตรงๆก็ไม่ได้นะครับไฟของ2ตัวนี้จะออกคนละจังหวะนะครับวิธีการผูกก็คือเวลาที่เรากดสวิตช์มาเนี่ยนะครับขณะที่ตรงนี้เขาเป็นโลเนี่ยนะครับเราเอาไฟโลตรงเนี้ยนะครับไปดึงทรานซิสเตอร์นะครับ PNP จากนั้นให้ PNP เนี่ยเขาช่วยดึง power PN ลงกลางอีกทีนะวงจรเป็นยังไงนะครับเป็นแบบนี้อันนี้คือ PNP นะ B C E PNP ทรานซิสเตอร์กระแส E จะไหลไป C PNP ทรานซิสเตอร์เวลาที่ต่อไฟเข้ามาที่ขา E กระแส B มีทันทีขา B ไปทำอะไรขา B ก็ดึงไปใช้งานหรือดึงไปลงกราวก็ได้เราต้องการที่จะให้ไฟ power BTN นะครับก็คือขา84นะครับต่อไว้นะครับตรงนี้ต่อไว้เพราะว่าตรงนี้มันจะได้ไฟตรงนี้มันจะมาจากไฟ3โวลต์จุดใดๆในเครื่องนั่นแหละนะครับเราจะให้ลากตัวนี้ลงขา C ไปแตะกราวเลยส่วนขา B เนี่ยเวลาที่ไฟตรงนี้มีเนี่ยขา B มีทันทีขา B เนี่ยเราเอาไปต่อกับตอนที่เรากดสวิตช์นะครับ power switch สวิตช์เวลาเราต่อเนี่ยนะจะลงกราวนะครับอันนี้คือสวิตช์นะเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยนะครับเราเรียกว่าไฟ power switch ไฟตรงเนี้ยมันจะไปป้อนให้ขา114นะครับของ EC นะครับอันนี้ก็คือ EC นะครับอันนี้คือขา84อันนี้คือขา114เราหาตำแหน่งขานะครับแล้วก็เอาเงื่อนไขของ power switch เนี่ยมาไว้ที่ขาเบสนะครับเอาเงื่อนไขของ power BTN เนี่ยมาไว้ที่ขา E เวลาเรากดสวิตช์เนี่ยของ power supply เวลาเรากดสวิตช์เปิดที่ตัวเครื่องเนี่ยมันจะดึงขาไฟ114เนี่ยลงกราวเมื่อดึงขาไฟ114ลงกราวจะเกิดอะไรขึ้นพอดึงขาไฟ114ลงกราวเนี่ยกระแสขา B ลดไฟจาก E จะไหลไป C นะครับนี่คือวิธีการหน่วงการทำงานโดยใช้ PNP transistor เข้ามาแฮกระบบนะครับโดยการทำชุดเสริมเข้าไปนะครับตอนนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูนะจะเห็นไฟเปิดเครื่องตัวนี้นะตอนนี้ถ้าผมเสียบแจ็คเข้ามาเนี่ยตอนนี้เครื่องจะไม่เปิดเองแล้วนะครับผมเสียบแจ็คเข้ามาเนี่ยตอนนี้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะไม่เปิดเองแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าเขาถูกใส่ฐานไบออสไว้อย่างถูกต้องนะครับจนเมื่อเรากดเปิดนะครับตามที่เราใส่วงจรที่แฮกเข้าไปตรง EC ตรงนี้นะครับเครื่องก็เปิดได้นะครับตอนนี้เปิดได้แล้วไฟสวิตช์ก็โชว์เปิดติดเลยกดปิดได้ปิดได้พอปิดได้แล้วเนี่ยจากนั้นเราก็เปิดอีกเปิดได้ปิดได้แบบนี้ผ่านแล้วในเปลาะแรกนะครับไฟตรงนี้มันเล็กครับมันไม่สามารถวัดให้ดูได้จริงๆนะครับมันเล็กแล้ววัดพลาดนะครับเดี๋ยว EC พังเพราะว่ามันจะมีจุดไฟกระแสสูงอยู่อยู่แถวๆนี้รอบๆนี้มันจะมีไฟกระแสสูงแต่ไฟที่ผ่านตัวทานพูอัพพูดาวมาแล้วเนี่ยมันสามารถลัดวงจรได้ไม่เสียหายอะไรนะครับไม่ทำให้วงจรเสียหายแต่ว่ามันจะมีไฟกระแสสูงอย่างเช่นตรง C ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเดินเส้นมารอบๆแถวๆเนี้ยนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าจุดไหนนะครับก็ผมไม่ได้วัดให้ดูนะครับเอาคอนเซปต์ไปใช้นะเวลาเราเสียบสายไฟเข้ามาเนี่ยครับไฟ 3.3 โวลต์กับไฟ 5 โวลต์เนี่ยของเครื่องเนี่ยจะมีทันทีจากนั้นไฟสวิตช์เนี่ยก็มีทันทีรอให้เรากดเปิดเครื่องเวลาเรากดเปิดเนี่ยมันจะดึงไฟสวิตช์ลงกราวดึงไฟสวิตช์ลงกราวเกิดกระแสลดทันที
พอกระแสลดทันทีเนี่ยจะเกิดแรงดัน0โวลต์นะครับหรือมีค่าเป็นโลเราเรียกว่าแรงดัน0โวลต์นะเป็นโลนะจากนั้นเมื่อเวลาเราปล่อยเนี่ยแรงดันก็จะกลับมานะครับเวลาเราปล่อยปั๊บแรงดันก็กลับมาพอกลับมาเนี่ย EC เนี่ยเขารับรู้ว่ามีแรงดันไฟแล้วก็หายแล้วก็มีอีกเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่ามนุษย์เนี่ยเปิดมาแล้ว EC เนี่ยเขาจะรับรู้จากแรงดันที่หายไปนะครับในเสี้ยวเวลาหนึ่งนะครับถ้ามีแรงดันไฟกับไม่มีแล้วก็กลับมามีอีกนะครับก็คือมีไฟไม่มีไฟแล้วก็มีเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามนุษย์สั่งมาแล้วพอมนุษย์สั่งมาแล้วเนี่ยในโครงสร้างตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะมีซอฟต์แวร์อยู่เมื่อมนุษย์กดมาแล้วเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณหรือดึงขาเนี่ยลงกราวเองเลยดึงด้วยตัวเองเลยนะเขาไม่ต้องรอให้เรามาดึงเขาดึงลงกราวปั๊บนะครับปลายทางเนี่ยคือ PCH นะ PCH เขารับทราบอยู่หลังจากที่ PCH นะครับเขารับทราบว่าEC ส่งสัญญาณมาแล้วเป็น on off เหมือนกันนะครับเขาก็รับทราบเลยเขาก็จะส่งนะครับส่งไฟนะครับไปเปิดให้ชุด 3.3 โวลต์กับชุด 5 โวลต์เนี่ยนะครับวิ่งไปป้อนให้ IC ต่างๆนะครับซึ่งเป็น IC driver หรือ IC PWM นะครับที่อยู่ในเครื่องเรานี้นะครับเนี่ยให้ทำงานทุกตัวนะครับทำงานทุกตัวพร้อมการสอบประสานกันเนี่ยระบบก็จะเกิดการประมวลผลนะครับพอเกิดการประมวลผลจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ BIOS หรือ CMOS เนี่ยส่งไปควบคุมนะครับโดยใช้ชุดคำสั่งตัวเนี้ยอ้างอิงไปควบคุมให้วงจรต่างๆทำงานได้สอดประสานกันอ่านข้อมูลออกมาบอกว่าตัวเนี้ยมีการ์ดจอนะซึ่งการ์ดจอเป็น NVIDIA นะครับใช้รหัสอะไรในการประมวลผลเข้ารหัสแบบไหนนะครับเขาก็จะส่งอยู่ในนี้เครื่องนี้ใช้ CPU Intel i7 นะครับตรงนี้ก็จะส่งสเต็ปออกไปบอกว่าถ้าเป็น CPU i7 นะทำงานแบบนี้นะให้คุณทำงานแบบนี้นะครับแล้วถ้ามีการ์ดจอด้วยให้คุณทำงานแบบไหนนะครับส่งสัญญาณแบบนี้นะคุณจะต้องใช้ข้อมูลแบบนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เครื่องเปิดได้แล้วนะครับโดยการแฮ็กวงจรโดยการใช้ PNP transistor นะครับเข้ามาช่วยดึงไฟนะครับตอนที่เรากดสวิตช์เนี่ยให้เขาช่วยดึงไฟ BTN เนี่ยด้วยนะครับส่วนหนึ่งให้เขาช่วยกันนะครับเพราะว่า EC เนี่ยเขาไม่สามารถส่งออกสัญญาณได้หรือไม่สามารถดึงได้แต่เราบังคับไงเราบังคับให้ดึงพร้อมกับการกดสวิตช์เลยก็ทำให้เครื่องนี้เปิดได้นั่นเองนะครับสรุปแล้วเครื่องนี้นะครับน่าจะเกิดจากชุดโปรแกรม EC นะครับข้างในมีปัญหาหรือ EC เขาเสียนะครับอาจจะเป็นการเสื่อมสภาพการใช้งานนะครับประมาณนั้นก็เป็นการแก้ไขปัญหาให้ใช้งานได้พื้นฐานก่อนนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เปิดติดแล้วนะครับก็ส่วนแรกเนี่ยเรียบร้อยละก็เดี๋ยวผมไปทดสอบอย่างอื่นนะครับก็จบคลิปนะครับASUS X450 LD นะครับพาร์ทบอร์ดนะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับในเรื่องของเครื่องเวลากดออนแล้วเปิดไม่ได้เนี่ยนะครับก็ต้องเช็คหลายภาคส่วนเลยนะครับเช็คไฟ power switch เช็คไฟPM power bottom นะครับถ้าเขาไม่ออกนะครับก็แสดงว่าตัว EC เนี่ยเขาเสียหรือมีปัญหานะครับเราพอจะแฮกส่วนไหนได้บ้างนะครับเราอาจจะลองจัมป์ตรงนี้ออนก่อนนะครับจัมป์ตรงนี้เป็นลงกราวเลยถ้าเกิดเครื่องเขาเปิดติดเราก็เอาเงื่อนไขตรงนี้ไปผูกกับเงื่อนไขใดๆในวงจรนะครับเพื่อช่วยให้เขาเป็นโลได้คอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องเป็นไฮกับเป็นโลได้นะครับเครื่องถึงจะรับรู้รับทราบว่าถูกทำงานแล้วอะไรแบบนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ